ไม่ค่อยได้เที่ยวเพราะไปทำงาน กีฬาโปรดซะด้วยไม่เล่นกีฬา ก็คิดแล้วแหละว่าไม่เล่น ทุกคนคิดว่าไงคะทุกคนคิดไงคิดว่าอิงเนี่ยคือคนยังไงแน่นอนว่าอิงเลือกเส้นตายเพราะว่าคนเตียงเขาเนี่ย ปลอกหมอนที่นอน ห่ม ฟู อะไรอะ ผ้าห่มอะไรเข้าได้หมดเลยนะคะหนูรักการนอน ถูกรีวิวให้ได้เลยตอนนี้ น้องดูเต้นแข็งจำเข้าหมดโรบอทเลยเพลงนี้ไม่เข้ากับน้องเลยชุดก็ไม่ได้หน้าผมอะไรก็ไม่ได้ก็กลายเป็นว่าเครียดแล้วก็รู้สึกว่าเห็นได้แต่จะไม่เอาอะไรมาคิดแล้วอะสวัสดีค่ะแล้ววันนี้เราก็อยู่กับนิกกี้แล้วก็ อิงแลนด์ค่ะ ซึ่งวันนี้เรามาทำอะไรคะ วันนี้นะคะเราจะมาเล่นเกม Storationship นะคะ เออ ซึ่งได้รับคำถามมาจากใคร ได้รับคำถามมาจากโอปอลมินนั่นเองค่ะว่าแบบว่าเฮ้ยเรารู้จักกันมากน้อยแค่ไหนแล้วก็เลยต้องมาถามคำถามกับการดทั้ง3กล่องในวันนี้นั่นเอง ถูกต้อง ใช่ค่ะงั้นก็มาเริ่มกันเลยค่ะอย่างนี้เลย สุ่มจะถามไม่หมดเนาะไม่ต้องถามหมดก็ได้เนาะ ใช่ใช่ เลือกได้เนาะโอเค ซึ่งเราจะมีการ์ดสเปเชียลด้วย ซึ่งจะเป็นการ์ด ทำอะไร ที่เอาไว้ บ้าง สกิป อ่า คำถาม อ๋อ นั่นเองก็คือสามารถเลือกได้ว่าจะแบบตอบหรือไม่ตอบ โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มที่เลเวล closer กันก่อนนะคะ ก็คือจะเป็นแบบคำถามเบสิกทั่วไป อืม ใครเริ่มก่อนไปชุบ แป่งฉุบยิง เป่ายิง ฉุ ฉุ บ บคนไทยเริ่มก่อน คนแพ้เริ่มก่อน อืม ไอ้นะเอาอันนี้ตึ้ง การท่องเที่ยวครั้งไหนที่คุณประทับใจที่สุดเพราะอะไร ไม่ค่อยได้เที่ยวเพราะไปทำงาน อาจจะเป็นญี่ปุ่นค่ะตอนนั้นไปทำงานนั่นแหละ แต่แค่จำได้ว่ามันเป็นวันที่เราไป PR กับสื่อแล้วยาเสร็จปุ๊บทางทีมที่เขาดูแลฝั่งญี่ปุ่นอ่ะเขาบอกว่าเดี๋ยวพาไปร้านลับที่อร่อยมากอะไรเงี้ยเป็นร้านเนื้อย่างในย่านสักย่านหนึ่งจำไม่ได้แล้วมันอร่อยมากจริงๆก็เลยชอบตอนนั้น เพราะว่าในวันนั้นมีเพื่อนไปที่แบบก็กินกันทั่วไปแล้วมีคนนึงบอกว่าฉันอยู่รอสรุปไปคนแรกก็คือเมา อันนี้แค่เลย ใช่นั่นแหละค่ะ เป็นทริปประทับใจเนาะ ใช่ โอเค เพราะอร่อยมากจริงๆเรามาถามอิงคำถามนี้ดีกว่าเพราะว่าพี่โปรดิวเซอร์เราพบเจออิงเพราะอันนี้ เหรอ เพราะคอนเทนต์นี้ โอเค คุณได้ทำอาหารบ่อยแค่ไหน และเมนูที่อยากอวดที่สุดคืออะไร นี่ จะบอกว่าเอาจริงๆไม่ได้ทำบ่อยช่วงเนี้ย มันไม่มีเวลาทำเลย แต่ว่าถ้าเป็นเมนูที่แบบอยากอวดที่สุดก็คือข้าวหน้าหมู ข้าวหน้าหมู ผัดซอสยากินิคุ รู้สึกว่าเป็นเมนูที่ทำแล้วอร่อยมาก แล้วก็เป็นเมนูที่ถ้าสมมติทำกินเองทำกินบ่อยมาก ใช่แบบอยากอวดอร่อยจริง เลิศ ใช่ โอเค อะไรดีโอ้โหเชื่อมโยงกันเมื่อกี้เลย ถ้าจู่ๆต้องกลายเป็นอาหารหนึ่งชนิดคุณจะเลือกเป็นอะไร คือทำกับเป็นมันคนละแบบนะโอเคได้ ถ้าฉันต้องกลายเป็นอาหารสักชนิดหนึ่งเหรอ ยาก เค็มแล้วเราต้องเป็นคนยังไง ขมแล้วเราต้องเป็นคนยังไงนี่บอกว่า อาจจะขี้เหนียว คือสิ่งที่อยู่ในหัวมันคือสปาเกตตี้เพสโต้ มีความแบบสมุนไพรคือส่วนตัวชอบกินแหละมันไม่ได้มีเหตุผลอะไรมากกว่านั้นหรอก เพราะคิดเหตุผลไม่ออกเหมือนกันอันนี้แล้วกัน โอเคกีฬาโปรดของคุณคืออะไรและมันสนุกยังไงสำหรับคุณ โอ้กีฬาโปรดซะด้วยไม่เล่นกีฬา ก็คิดแล้วแหละว่าไม่เล่น โอเคเอากีฬาโปรดละกันแบบโปรดในใจ แต่ไม่ทำ โอเค โปรดในใจแต่ไม่ทำก็คือยิงธนู คือเคยเล่นไหม ไม่เคย แต่แค่รู้สึกว่าเท่ แต่แค่รู้สึกว่าเท่ โอเค รู้สึกว่าโปรดแต่ว่าไม่เคยทำโอเครับเรื่อง เนี่ยละ นี่ว่าอีกคำถามหนึงแล้วนี่พอละ โอเคปึ๊บที่ไหนหรือเมื่อไหร่ที่คุณมักจะได้ไอเดียเจ๋งๆที่นอน เริ่มนะคะให้นะคะ เป็น introvert ที่ติดบ้าน เพราะฉะนั้นเราจะมีไอเดียพุ่งพ่านตอนเราอยู่บนเตียงนอน ไปข้างนอกแล้วมันคิดไม่ออก มันพลังงานตกแค่เดินออกบ้าน ตอนแรกแบต100 เต็มแค่เดินออกมาเท้าซ้ายเท้าขวานิดเดียว 50% ลดลงมาครึ่ง ล ห ดล นึ่ ง ง ครึ่งหนึ่งฟิลแบตเสื่อม ถูกต้อง เด็ก หนังเรื่องโปรดของคุณคือเรื่องอะไรเพราะอะไรเยอะแต่ว่า อะไรก็ เยอะแต่ว่าที่ชอบมากๆก็คือเรื่องอะไรที่มันมีไคจู
ไคจู number 8แปะไอเนี่ยไปแปซิฟิกริม อ๋อ แปซิฟิกริมชอบดูมาก โอ ดู เค แบบเป็นแบบสิบรอบอ่ะ โอเค ดูแบบบ่อยมากชอบมาก มันสนุกลุ้นดี แต่คือจำได้ว่ามีไคจูอย่างเดียว มีใครเจอหรือไม่มีใครเจอมีใคร โอเค งั้นเราไปเข้าสู่เลเวลถัดไป ซึ่งคือเลเวล deeper นั่นเองค่ะ เย้ สับไป สั กั บบ เลยความเชี่ยวชาญเนาะ เป็นแม่หมอไง เป็นแม่หมอไง เริ่ม ไอ้คำถามนี้อยากถามตัวเอง โอเค เปิดชุดเหมือนเดิม ไปชื่อเหมือนเดิมแพ้เริ่มก่อน โอเค เป่ายิงฉุบฉุบโอเค โอเค เบสิก โอเคเล่าให้ฟังหน่อยว่าคุณตั้งใจจะทำอะไรบ้างในวันหยุดยาวครั้งถัดไปว้าย สมมติสงกรานต์ สงกรานต์ใช่ไหม ยุดยา คะ ว แน่นอนว่าอย่างแรกคือกลับบ้าน เพราะว่าอิงไม่ได้เป็นคนกรุงเทพ ใช่ อืม ก็คือต้องแบบขอกลับบ้านหน่อย ขอกลับไปรีบูตตัวเองหน่อยนิดนึง ไปหาครอบครัวด้วย ถูกต้องแล้วก็อย่างถัดไปคือนอนค่ะ นอนแบบอย่างสบายใจไม่มีอะไรมาขวางกัน ครบ8 ชั่วโมงเต็มอิ่ม ถูกให้เต็มที่เลย12 ชั่วโมง ก็เกินไปหน่อย ลองดูนี่ก็ดึง หนังสือเล่มล่าสุดที่คุณได้อ่านคืออะไร แล้วมันให้อะไรกับคุณ โอเคมันเป็นฟิกชันมันคือมังงะ โอเคเอาเป็นหนังสือเหมือนกันโอเค แล้วก็เป็นวาย ว้าว ถ้าจะไม่ผิดคือหนุ่มบัญชี อะไรวะ หนุ่มบัญชีป่วนชะตาชาวต่างโลกซัมติงไรได้เป็นเล่มที่5ครับก็คือ พีมา ก็ ก็คือเราอ่านมา4 เล่มในอีบุ๊กมาเรียบร้อยแล้วทีเนี้ยเขายังไม่อัปเดตเล่ม 5 มาสักทีแล้วพรีออเดอร์เล่ม 5 ดันมีแบบช็อตสตอรี่พิเศษที่จะไม่ขายที่ไหนยกเว้นออนไลน์ ก็เลยจำใจซื้อ ถามว่าให้อะไรก็เป็นในรอบหลายปีมากๆแล้วกันที่กลับมาอ่านการ์ตูนวายเพราะว่าน่าจะหายไปสักแบบ 5-6 ปีได้แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็เนี่ยเป็นเรื่องแรกที่กลับมาจริงๆแล้วก็แบบเฮ้ยฟูลใจอะไรอย่างเงี้ยใช่ ก็แบบกุกกิบหัวใจเนาะ ใช่ นิดๆหน่อย เด็กสถาปัตย์ค่ะ เอาว่าคุณคิดว่าฉันให้ความสำคัญต่อเส้นตายของการส่งงาน หรือคุณภาพของงานมากกว่ากันเพราะอะไรพวกคนคิดว่าไงคะเพื่อนคิดไง คิดว่าอิงเนี่ยคือคนยังไง แน่นอนว่าอิงเลือกเส้นตายเพราะว่างานที่ดีคืองานที่อะไรคะงานที่ดีคืองานที่เสร็จอาจารย์บอกเสมอว่างานที่ดีคืองานที่เสร็จมันต้องครบ ส่งทัน มันต้องส่งทันมันถึงจะมีเวลา ถ้างานคุณไม่ครบแล้วไงคะไม่ได้คะแนนไง ไม่ได้คะแนนไง ดีไม่ดีอีกเรื่องนึง แล้วงานที่ไม่ดีคืออะไรก็คะแนนน้อย แต่ตับใดที่ส่งทัน มัน ก็ไม่โดน ไม่มีคะแนน แบบหักครึ่งคะแนนอะไรก็ว่านไป ไม่รอเล่นจริงก็คุณภาพงานก็มาด้วย เขาปั่นถึงปี4 ปี 5อยู่นะ มันก็จะได้อยู่แหละ โอเคสั่งไปเนาะคุณเห็นภาพชีวิตตัวเองตอนเกษียณเป็นยังไงเพราะอะไร ฉันจะไปอยู่บ้านพักคุณชลา ฉันไม่เอาอะไรแล้วอะชีวิตฉันขอแค่เก็บตังค์ได้ประมาณนึงและซื้อหรือเช่าไม่รู้กระบวนการวิธีการเป็นยังไง แต่สมมติเราไม่มีลูกมีหลาน เรามีพยาบาลพี่พยาบาลคอยช่วยดูแล แล้วมีคนอื่นที่เราสามารถคุยเล่นด้วยได้ในบ้านพักคนชราอีก ไม่เหงา คุ้มๆไม่เหงา มีเกมให้เล่นมีทุกอย่างให้ทำเดินเล่นเดินสวนนั่นแหละค่ะชีวิตตอนเกษียณของฉัน บ้านปลายชีวิต อันสุดท้ายคล้ายๆกัน คล้ายๆกัน นี่ โอเคคุณอยากแนะนำหนังสือเล่มไหนให้ฉันอ่าน เพราะอะไรไอ้บ้านไอเนี้ยบ้าน วิกลคนประหลาด คนประหลาด โอเคอ่านละ เก่งมากนะคะ โอเครับคำเรื่องนี้ไป โอเคเลเวล closer deeper จบไปเรามาต่อกันที่ พี่จิน เอาจริงเรายังไม่ข้ามคำถามไปเลยนะ เพราะว่าคำถามอันนี้มีอะไร ตอบได้ เอางี้ดีกว่า มีคนข้ามคำถามหรือยังกับการเล่นเกมนี้ ไม่มีเนาะ ยังไม่มีหรอ จะเนื้อสับไปเรื่อยๆเลย โอเคป่ะ โอเค เป่ายิงฉุบ เอาเลย ถ้าคุณเหลือเวลาในชีวิตอีกแค่1 ปี คุณจะเริ่มทำอะไรและเลิกทำอะไรบ้างคำถามจริงจังเราคิดเยอะนิดนึง มันเริ่มแบบจริงจังจริงจัง ถ้าคิดภาพว่าเมืองน่าจะเละเทะแน่ๆเลย ก็รู้สึกว่าฉันนอนอยู่ห้องเฉยๆก็ไม่น่าเป็นอะไร คือแค่รู้สึกว่าอีก1 ปีก็แล้วไง แค่รู้สึกว่าทำสิ่งที่เราสบายใจที่สุดที่จะทำน่าจะโอเคที่สุดแล้ว ถ้าต้องเริ่มทำอะไร ก็รู้สึกว่าการนอนน่าจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดอะไรนะน่าจะเลิกทำงานแบบช่างมันเถอะไม่ต้องทำอะไรแล้วกันก็ขอนอนอยู่ห้องเฉย คนเตียงเขาเนี่ย ๆป
ปลอกหมอนที่นอน ห่ม ฟู อะไรอะ ผ้าห่มอะไรเข้าได้หมดเลยนะคะหนูรักการนอน ถูกรีวิวให้ได้เลยตอนนี้ ที่นี่ ถูกโอเค เรื่องอะไรบ้างที่มักทำให้คุณต้องเครียดและคุณจัดการกับความเครียดนั้นยังไง งานที่คณะเลย มันโซนเหนื่อยโซนหนักโซนท้อเลยล่ะ ปี3 ใช่ ด้วย ปี3ด้วย มันก็เลยแบบสโคปงานก็ค่อนข้างใหญ่ขึ้นเรื่อยๆแต่ว่าวิธีการจัดการความเครียดนั้นก็คือการปล่อยวาง แล้วก็ไปหาอะไรอร่อยๆกิน เป็นวิธีที่ถูกนะ ใช่ เป็น แล้ว วิ ก็ ธี แบบ ที่ ดูการ์ตูนอะไรไปก็คือจบกลับมาเหมือนเดิม เครียดเหมือนเดิมแล้วก็ทำวนซ้ำๆใหม่แบบโอ้ยเครียดไปดูการ์ตูนโอ้ยเครียดไปกินอาหารแล้วก็กลับมาทำใหม่อะไรแบบนั้นตอบโมเดล อันนี้ คุณเคยเปลี่ยนแปลงตัวเองในด้านใดแล้วดีใจกับการเปลี่ยนแปลงนั้นมากๆบ้างเล่าให้ฟังหน่อยสิเข้าวงการแรกๆแล้วกัน เป็นเด็กใส่ซื่อตามอะไรไม่ค่อยทันเท่าไหร่แม้จะดูเป็นเด็กเคี้ยวๆห้าวๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยในการพูดการจาแต่ว่าเรื่องหนึ่งคือการรับคอมเมนต์ในช่วงแรกเราจะตามอ่านตามทุกพันทิปตาม Facebook ตามทุกๆอย่างที่แบบมีคอมเมนต์อะไรก็ตามเกี่ยวกับเราแล้วเรารู้สึกว่าเครียดสมมุติมันมีการปล่อยซิงเกิลหนึ่งมาแล้วแบบว่าเราไม่รู้แหละว่าเราเต้นเป็นไงแค่รู้สึกว่าเอ้ยก็เต้นแล้วรู้สึกดีมากเลยร้องแล้วรู้สึกดีมากเลยแต่พอแบบไปอ่านคอมเมนต์กลายเป็นว่าแบบน้องดูเต้นแข็งจำเข้าหมดโรบอทเลยเพลงนี้ไม่เข้ากับน้องเลยชุดก็ไม่ได้หน้าผมอะไรก็ไม่ได้ก็กลายเป็นว่าเครียดแล้วก็รู้สึกว่าเห็นได้แต่จะไม่เอาอะไรมาคิดแล้วมันบั่นทอนเนาะมันเหนื่อยมันแบบว่าความคิดเห็นลบๆจากใครก็ไม่รู้มาทำอะไรกับความคิดเรามันรู้สึกแบบเหนื่อยในการแบบต้องมานั่งคิดทบทวนกับตัวเองในสิ่งที่เขาพูดอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าไม่ทำละเห็นตอนนี้ก็เลยกลายเป็นว่าแบบก็ไม่ได้มายอะไรกับมันไม่ได้แบบแคร์มากไม่ได้แคร์แล้วอะไรเงี้ยก็จะพูดอะไรก็พูดไปยกเว้นจะเป็นการติเพื่อก่ออะไรบางอย่างจริงๆคำถามดูแอบยากปะคะแอบยากปะคะอันนี้แล้วกันโอเคเล่าเหตุการณ์วันที่คุณมีความสุขที่สุดในชีวิตให้ฟังหน่อยสงกรานต์ไงโอเคมีความสุขที่สุดในชีวิตตอนเนี้ยอาจจะยังไม่ประสบพบเจอแต่ว่าเรามีความสุขไปก่อนแล้วมีความสุขไปก่อนแล้วว่าอุ๊ยเนี่ยสงกรานต์หยุดละดีใจมีความสุขละเป็นวัยรุ่นวัยทำงานประมาณนี้โอเคตาอิงถามหรอ yes โยคุณคิดว่าฉันดูสบายใจและเป็นตัวของตัวเองมากที่สุดเวลาอยู่กับคนแบบไหนอิงอาจจะเป็นคนที่อยู่กับคนแบบด้วยความที่ไม่ได้มีความเชื่อในหลักการอะไรแล้วก็ใช้ชีวิตแบบแล้วแต่แล้วแต่อาจจะไม่รู้ว่าอาจจะชอบอยู่กับคนที่คล้ายกันหรืออีกฟิลนึงไปเลยก็คือชอบคนที่จัดการวางแผนอะไรให้ทุกอย่างแล้วเราก็แบบทำตามแผนนั้น2แบบเลยไม่แบบคนประเภทเดียวกันเลยกับอีกประเภทนึงก็คือจัดการทำอะไรให้ทุกอย่างเลยก็แล้วแต่หลักๆก็คือใช้ชีวิตแบบเรื่อยนั่นแหละโอเคนะคะครั้งล่าสุดที่คุณร้องไห้ครั้งใหญ่คือเมื่อไหร่และอะไรที่ทำให้คุณต้องร้องไห้ขนาดนั้นเอาเท่าที่เราได้โอเคและใหญ่ที่สุดนะน้องหมากับดาวน้องหมากับดาวค่ะรักมากแต่กับดาวไปแล้วไปอยู่ดาวปอมดาวหมาปอมด้วยดาวปอมดาวปอมไม่กล้าเลี้ยงแบบหมาอีกเลยคือกลัวแบบเสียใจเข้าใจนี่ก็เคยมีสัตว์เลี้ยงที่เสียเหมือนกันอันนั้นจะเป็นหมาปอมอันนี้จะเป็นกระป๋อมเป็นกิ้งก่าแต่ไม่ได้ร้องไห้อะไรแต่มันเสียน้องมันก็เสียใจนิดนึงเข้าใจโอเคจบไปแล้วสำหรับเกม Relationship เป็นยังไงคิดว่ารีแคปรู้สึกว่าเอาจริงๆเป็นเกมที่น่าเล่นนะน่าเอาไปเล่นกับเพื่อนๆของตัวเองคือเราจะได้แบบรู้จักบอกก่อนอันนี้ไม่ได้สปอนนะคะแต่ว่าจ้างได้สนุกนะคะสนุกนะคือแบบเป็นเกมที่ก็ถือว่าทำให้เราได้รู้จักอีกฝ่ายมากขึ้นถึงแม้ว่าเราจะรู้จักกันแล้วก็ตามแต่มันก็อาจจะมีบางเรื่องที่แบบเราไม่รู้แล้วเราก็ได้เห็นแนวคิดแบบข้อคิดเขามากขึ้นอะไรเงี้ยเข้าใจกันมากขึ้นก็ใครสนใจก็สามารถไปเล่นกันได้สนุกดีค่ะก็โอเคเราอยากพูดถึงแบบ PMI กันสักนิดนึงเห็นว่าเป็นเทรนด์แบบในบางประเทศอยู่ตอนนี้กำลังมาเขาบอกมันคืออะไรนะ too much information ก็เป็นข้อมูลที่แบบอาจจะไม่ต้องรู้ก็ได้แค่อยากพูดขึ้นมาเฉยๆคือฟิลนั้นแต่ว่าก็เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยอะไรอย่างงี้มีไหมช่วงนี้
ไม่ต้องรู้ก็ได้ แต่ว่าอยากบอก อย่างนี้แปลกๆแต่ก็ได้แล้วก็ถูกต้องก็ถูก คือเจอร้านข้าวร้านใหม่ อ่า อร่อยมาก ชื่อร้านว่าลองกิน ลองกินแถวไหน ลองกินอยู่ที่แถวมอทอนะคะ ลองไปกินกันได้ โอเคเขาไม่ใช่อะไรนะ TMI ของฉันก็อาจจะคล้ายๆกันคือร้านข้าวเหมือนกัน อันนี้ชื่อเสิร์ชจาก Google Map คนรีวิวแบบสักประมาณแบบไม่ถึง 200 แต่ว่าเอ้ยดูดีดู ร้านลับเหรอ ร้านลาบของอาบังท่านหนึ่งชื่อว่าบังหลัง บางหลัง บางหลังคือทางร้านอ่ะก็คือเป็นเนื้อเป็นไก่อะไรเงี้ยแล้วแบบว่าอร่อยแบบอร่อยมากแต่มันคือแถวไหนวะแถวคนบุรี something ที่อยู่ใหญ่ๆนั่นนะแต่สักตรงนึง เอาเป็นว่าอร่อย ใช่ นะคะ ใช่ คือที่สุดแหละ สิ่งที่พวกเราอยากจะมาบอกก็คือร้านอาหารอันนี้ too much information โอเคเกมจบไปแล้ว TMI จบไปแล้ว ไปแล้ว แนะนำร้านอาหารจบ จะไป แล้ว แล้ว งั้นเราขอท้าแล้วกันให้ปุยฝ้ายและพี่พลอยนะคะมาเล่นเกมนี้กันสักหน่อย Store Relationship นะคะอยากรู้แบบทั้งคู่ดูสนิทกัน ใช่ ไปไหนมาไหนด้วยกันบ่อยมาก เพราะฉะนั้นนะคะ ครั้งนี้เนี่ยเราจะมาทดสอบละ ว่า ว่าเรา เขา แบ แบบ บรู้จักกันจริงแค่ไหน ถูกต้อง แล้วจบไปแล้วเป็นไงกันบ้างก็สามารถมาคอมเมนต์ใต้ช่องนี้ได้นะคะผมแล้วก็ฝากพวกเรานิกกี้แล้วก็ อิงแลนด์ ไว้ด้วยนะคะสำหรับซีรีส์เรื่อง Chase นะคะ เด็กเรียบร้อยก็สามารถติดตามรอรับชมผลงานกันได้เลยนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย